วันนี้วันที่2 เมษายนนะคะ2568ค่ะที่สุราษฎร์ธานีนะคะฝนตกจ้านี่ค่ะมืดฟ้ามัวดินมาเลยค่ะท้องฟ้านะคะนี่ค่ะนะจ๊ะตกแบบนี้ละค่ะยังหนักเลยค่ะนี่ค่ะตกยังหนักนะคะนี่ค่ะท้องฟ้าขาวโพลนเลยนะคะนี่ค่ะนะจ๊ะวันนี้วันที่2 เมษายนนะจ๊ะสุราษฎร์ธานีตกแบบนี้ค่ะทุกคนมันหน้าแรงใช่ไหมหรือเปล่า